สวัสดีครับพบกันอีกครั้งทาง Up Future Channel ครับสำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับจะเป็นข่าวของบอร์ด EV แห่งชาติเดินหน้าหนุนยานยนต์ไฟฟ้าให้ได้ 30% นะครับรวมถึงสถานีชาร์จ 12,000 แห่งภายในปี 2573 รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง Up Future Channel ได้เลยครับเป็นรายงานข่าวจากผู้จัดการออนไลน์นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติหรือว่าบอร์ด EV นะครับได้เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าร่วมประชุมบอร์ด EV เพื่อพิจารณาแนวทางการส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศให้สอดรับกับนโยบาย 30-30 นะครับเพื่อก้าวสู่การเป็นฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วนที่สำคัญของโลกโดยมีกำลังการผลิตรถยนต์ที่ไม่ปล่อยมลพิษนะครับหรือ ZEV อย่างน้อย 30% ของการผลิตในปี 2573 ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งกลไกที่จะทำพาประเทศไทยเข้าสู่การเป็นสังคมที่มีคาร์บอนต่ำทั้งนี้นะครับในเวทีการประชุมยังกำหนดให้ภายในปี 2573 จะมีการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าประเภทรถยนต์นั่งและรถกระบะทั้งสิ้น 725,000 คันประเภทรถจักรยานยนต์นะครับจะมีการผลิตทั้งสิ้น 675,000 คันและประเภทรถบัสหรือว่ารถบรรทุกนะครับจะมีการผลิตทั้งสิ้น 34,000 คันและนอกจากนี้ยังมีการกำหนดเป้าหมายการใช้ในประเทศการติดตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้าและเป้าหมายการผลิตแบตเตอรี่นะครับรวมถึงพิจารณาแนวทางการส่งเสริม EV ให้เป็นรูปธรรมเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ภายในปี 2573 ซึ่งสำหรับการติดตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้าสาธารณะนะครับจะกระจายทั่วประเทศภายในปี 2573 สำหรับรถยนต์นั่งและรถกระบะในลักษณะฟ้าชาร์จนะครับจะมีจำนวนทั้งสิ้น 12,000 หัวจ่ายและสถานีสับเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับหรือแบตเตอรี่สวาปให้กับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้ารับจ้างและส่งสินค้า Delivery จำนวนทั้งสิ้น 1,450 แห่งพร้อมกับจะมีการกำหนดมาตรการส่งเสริมทางการนะครับทั้งในด้านทางการเงินและภาษีการกำหนดมาตรฐานเพื่อความปลอดภัยพร้อมทั้งบูรณาการให้เข้ากับระบบสมาร์ทกริดด้านการผลิตแบตเตอรี่ได้มีการพิจารณาจากแผนการผลิตของภาคเอกชนแล้วซึ่งที่ประชุมได้กำหนดเป้าหมายการผลิตแบตเตอรี่ให้สอดคล้องกับการผลิตรถ ZEV ในประเทศนายสุพัฒนพงษ์ยังได้กล่าวนะครับว่าการส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้ามีกรอบแนวทางมาตรการด้านภาษีและมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีส่วนการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับยานยนต์ไฟฟ้านั้นมีแนวทางการสนับสนุนการลงทุนพร้อมทั้งหาแนวทางการลดขั้นตอนค่าใช้จ่ายและระยะเวลาของการขออนุญาตติดตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้าเป็นต้นทางด้านมาตรการส่งเสริมแบตเตอรี่ยานยนต์ไฟฟ้านะครับได้เห็นชอบกรอบแนวทางการสนับสนุนด้านการเงินให้แก่ผู้ผลิตการอำนวยความสะดวกในการนำเข้าวัตถุดิบพร้อมทั้งสนับสนุนการทดสอบมาตรฐานกับหน่วยตรวจหรือศูนย์ทดสอบภายในประเทศซึ่งจะมีการออกกฎระเบียบแนวทางนโยบายมาตรการด้านแบตเตอรี่ที่ใช้แล้วอีกด้วยซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับที่ประชุมได้มอบหมายให้คณะอนุกรรมการแนวทางต่างๆไปศึกษารายละเอียดและความเป็นไปได้ของมาตรการส่งเสริมด้านต่างๆเพื่อนำเสนอในการประชุมครั้งต่อไปโดยมาตรการออกเป็น3ระยะได้แก่ระยะที่1นะครับคือระยะเร่งด่วนปี 2564 ถึงปี 2565 ซึ่งจะนำร่องส่งเสริมการใช้รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าและโครงสร้างพื้นฐานรองรับทั่วประเทศระยะที่2ปี 2566 ถึงปี 2568 จะมีการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าโดยมีเป้าหมายการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าประเภทรถยนต์นั่งและรถกระบะนะครับและระยะที่3ปี 2569 ถึงปี 2573 จะมีการขับเคลื่อนแผนและมาตรการให้เกิดผลเป็นรูปธรรมเพื่อให้บรรลุตามนโยบาย 30-30 ซึ่งมีเป้าหมายการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าประเภทรถยนต์นั่งและรถกระบะทั้งสิ้น 725,000 คันและทั้งนี้นะครับยังรวมถึงการผลิตแบตเตอรี่เพื่อตอบสนองการผลิตในประเทศอีกด้วย
เราจะมาต่อกันที่บทความหนึ่งนะครับที่วิเคราะห์เกี่ยวกับการพัฒนายานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับผมนำบทความนี้มาจากเว็บไซต์ Bangkok Bank SME นะครับมีชื่อบทความว่าปัจจัยเร่งสู่ยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยบทความดังกล่าวว่าไว้ดังนี้นะครับยานยนต์ไฟฟ้า EV หรือ Electric Vehicle เพิ่งจะมาเป็นที่รู้จักแพร่หลายขึ้นเมื่อไม่กี่สิบปีที่ผ่านมาและถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงไม่กี่ปีมานี้ส่วนใหญ่คงเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่า EV เป็นยานยนต์ที่ใช้ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนแทนเชื้อเพลิงฟอสซิลจากการที่ทั่วโลกเริ่มตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมและการใช้พลังงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นหลายประเทศจึงเริ่มปรับเปลี่ยนนโยบายเพื่อเกื้อหนุนรถยนต์ไฟฟ้าทำให้มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเห็นรถยนต์ไฟฟ้าวิ่งตามท้องถนนในเร็ววันซึ่งจากข้อมูลของนิสสันอาเซียนร่วมมือกับ Frost & Sullivan เผยถึงผลสำรวจเทรนด์ของระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าของประเทศไทยประจำปี 2564 เพราะว่ามีจำนวนร้อยละ 43 ของผู้ใช้รถยนต์ที่ไม่ใช้พลังงานไฟฟ้านะครับจะเลือกพิจารณารถยนต์ไฟฟ้าอย่างแน่นอนหากจะต้องซื้อรถยนต์คันต่อไปในอีก 3 ปีข้างหน้าผลสำรวจยังได้ระบุอีกว่าผู้ตอบแบบสอบถามมีความกระตือรือร้นในการพิจารณาเลือกซื้อรถยนต์พลังงานไฟฟ้ามากที่สุดในภูมิภาคอาเซียนเช่นเดียวกับอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ที่น่าสนใจคือประเทศไทยมีจำนวนผู้ที่เข้าใจเรื่องเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้ารวมถึงวิธีการใช้งานเพิ่มมากขึ้นร้อยละ 53 โดยวัดจากผู้ที่ร่วมตอบแบบสำรวจนอกจากนี้ผลสำรวจยังชี้ให้เห็นว่าจำนวนที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญถึงร้อยละ 33 ของผู้ร่วมตอบแบบสำรวจจะเลือกพิจารณาซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเมื่อเทียบกับ 5 ปีที่ผ่านมาโดยในปัจจุบันยานยนต์ไฟฟ้าได้แบ่งออกเป็น 4 ประเภทด้วยกันคือ 1. ยานยนต์ไฟฟ้าไฮบริดซึ่งเป็นยานยนต์ไฟฟ้าแบบลูกผสมมีทั้งเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงทั่วไปและมอเตอร์ไฟฟ้าพร้อมแบตเตอรี่จึงมีความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงต่ำกว่ายานยนต์ปกติรวมทั้งยังสามารถนำพลังงานกลที่เหลือหรือไม่ใช้ประโยชน์เปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าเก็บในแบตเตอรี่แต่ไม่มีช่องเสียบปลั๊กเพื่อชาร์จไฟฟ้า 2. ยานยนต์ไฟฟ้าไฮบริดปลั๊กอินเป็นยานยนต์ไฟฟ้าที่พัฒนาต่อยอดมาจาก HEV ซึ่งมีการทำงานทั้ง2ระบบทั้งระบบน้ำมันและระบบไฟฟ้าแต่เพิ่มระบบเสียบปลั๊กชาร์จไฟขึ้นมาการอัดประจุไฟฟ้าจากภายนอกและนำมาเก็บไว้ที่แบตเตอรี่นั้นทำให้ PHEV สามารถวิ่งได้ในระยะทางที่ไกลกว่า HEV 3. ยานยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่มีการปล่อยไอเสียออกมาเลยเนื่องจากเป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าและใช้พลังงานแบตเตอรี่ไฟฟ้าซึ่งมาจากการเสียบปลั๊กชาร์จไฟฟ้าอย่างเดียวไม่มีการปล่อยมลพิษทางอากาศจากยานยนต์โดยตรง 4. ยานยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิงเป็นยานยนต์ไฟฟ้าที่ได้พลังงานมาจากเซลล์เชื้อเพลิงโดยเติมเชื้อเพลิงไฮโดรเจนจากภายนอกมีความจุพลังงานจำเพาะที่สูงกว่าแบตเตอรี่ที่มีอยู่ในปัจจุบันเชื่อว่าเป็นคำตอบที่แท้จริงของพลังงานสะอาดในอนาคตแต่อย่างไรก็ตามยังมีข้อจำกัดอย่างเช่นสถานีเชื้อเพลิงไฮโดรเจนที่มีน้อยมากเหมือนที่รถ BEV มี Charging Station ที่น้อยเมื่อหลายปีก่อนขณะนี้ปัจจุบันเริ่มมีภาคเอกชนลงทุนในด้านนี้มากขึ้นปัจจัยที่ทำให้เกิดความต้องการยานยนต์ไฟฟ้าทั้งนี้จากผลสำรวจระบุอีกว่าปัจจัยอันดับต้นๆในประเทศไทยที่ทำให้ผู้ตอบแบบสอบถามเลือกซื้อรถยนต์ไฟฟ้าคือการใช้รถยนต์ไฟฟ้านั้นจะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นอย่างมากซึ่งกระแสสร้างโลกสีเขียวนี้ทำให้ร้อยละ 90 ของผู้ใช้รถตระหนักว่ารถยนต์ไฟฟ้าเป็นทางเลือกที่ดีกว่าสำหรับสิ่งแวดล้อมซึ่งถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยของทั้งภูมิภาคอาเซียนนะครับก็คือร้อยละ 88 เล็กน้อยในขณะที่ผู้ร่วมตอบแบบสำรวจคนไทยมากกว่าร้อยละ 91 กล่าวว่าผ
ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนั้นมีผลต่อการพิจารณาเลือกซื้อรถยนต์ไฟฟ้านอกจากนี้3ใน4ของผู้ใช้รถในประเทศไทยกล่าวว่าแหล่งพลังงานหมุนเวียนจะช่วยส่งเสริมให้มีการซื้อหรือเช่าซื้อรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเทรนด์ใหม่ที่เกิดขึ้นโดยงานวิจัยนี้ยังเผยถึงกระแสการตื่นตัวต่อเรื่องสิ่งแวดล้อมที่กำลังสูงขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งผู้ตอบแบบสำรวจเชื่อว่าการใช้รถยนต์ไฟฟ้านั้นทำให้พวกเขามีส่วนช่วยปกป้องสิ่งแวดล้อมได้อย่างไม่ต้องสงสัยในปี 2563 ร้อยละ 39 ของผู้ตอบแบบสำรวจชาวไทยถูกจัดอยู่ในกลุ่มนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมซึ่งเพิ่มขึ้นจากร้อยละ 34 เมื่อเทียบกับงานวิจัยเดียวกันเมื่อปี 2561 สำหรับอุปสรรคต่อการมุ่งสู่การใช้ยานยนต์ไฟฟ้านะครับจากการสำรวจยังพบว่าผู้บริโภคคนไทยคลายกังวลเกี่ยวกับอุปสรรคต่อการเลือกใช้รถยนต์ไฟฟ้าน้อยลงในช่วงปี 2561 ถึงปี 2563 โดยผู้ตอบแบบสอบถามกังวลเรื่องพลังงานไฟฟ้าจะหมดระหว่างทางก่อนไปถึงสถานีชาร์จซึ่งผลสำรวจลดลงมาจากร้อยละ 58 ในปี 2561เหลือร้อยละ 53 ในปี 2563 เช่นเดียวกับข้อสงสัยต่อเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าที่ลดลงมาจากร้อยละ 48 เหลือร้อยละ 40 ในปี 2563 ผู้ใช้รถในไทยเห็นว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อการเลือกซื้อรถยนต์ไฟฟ้าและปัจจัยสำคัญเพียงเรื่องเดียวที่ยังคงเพิ่มขึ้นตั้งแต่ปี 2561 นั่นก็คือความกังวลต่อระบบแท่นชาร์จไฟฟ้าสาธารณะที่มีอยู่อย่างจำกัดในขณะเดียวกันข้อกังวลนี้กลับลดลงในทุกประเทศที่มีการสำรวจโดยเฉลี่ยร้อยละ 9 และนอกจากนี้นะครับผลการวิจัยยังชี้ให้เห็นถึงเทรนด์รถยนต์ไฟฟ้าของประเทศไทยในอนาคตซึ่งก็คือเครื่องยนต์แบบ e-power ที่ใช้เทคโนโลยีขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าโดยไม่ต้องชาร์จไฟฟ้าอีกปัจจัยหนึ่งที่สนับสนุนผลการสำรวจนี้คือร้อยละ 76 ของผู้ตอบแบบสำรวจชาวไทยระบุว่าอุปสรรคต่อการเปลี่ยนไปใช้รถยนต์ไฟฟ้าคือสถานีชาร์จไฟฟ้าที่จำเป็นต้องมีมากขึ้นในเขตบริเวณที่พักอาศัยและความกังวลเกี่ยวกับระบบแท่นชาร์จไฟฟ้าตามแหล่งสาธารณะร้อยละ 47 อีกด้วยอย่างไรก็ตามปัจจัยด้านราคาและการซ่อมบำรุงรักษายังเป็นอีกประเด็นที่ผู้บริโภคในประเทศไทยพิจารณาอันเนื่องจากทัศนคติที่มองว่ารถยนต์เป็นมากกว่ายานพาหนะแต่เปรียบเป็นทรัพย์สินรูปแบบหนึ่งดังนั้นการเลือกที่จะใช้ยานยนต์ไฟฟ้าอาจพิจารณาถึงความคุ้มค่าและต้นทุนในการดูแลรักษาควบคู่ไปด้วยเหตุนี้จึงมองได้ว่าหากประเทศไทยจะมุ่งสู่การเปลี่ยนผ่านไปสู่ยานยนต์ไฟฟ้าให้ได้อย่างรวดเร็วราคายังเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจของผู้บริโภคขอขอบคุณบทความจากบางกอกแบงก์ SME มาณที่นี้ด้วยนะครับครับนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ความคืบหน้าของโครงการต่างๆเพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง Up Future Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ